าติโทงามอะแก เป็นยังไงล่ะคอนโดฉันอยู่ติดรถไฟฟ้าไม่พออยู่ใกล้ที่ทำงานแกด้วยแกลองมาอยู่ที่นี่สักอาทิตย์หนึ่งตอนที่ฉันน่ะไปเที่ยวทะเลกันหลัวเราค่อยตัดสินใจซื้อก็อยากได้อยู่เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าคงต้องเก็บเงินสักพักเลยว่ะ แกจะไปอยู่ห้องเท่ารูหนูตลอดเวลามันก็ไม่ได้หรอกแม้มันก็ต้องแบบอัพฉันก็อยากจะอัพเหมือนเธอแหละ แต่ว่าห้องราคาเท่าไหร่นะ เริ่มต้นแค่ 1.69 1.9มีอยู่16 บาทอุ้ย โอ้ย เก็บ เงินซักผ้าวันนี้เนี่ยเฮียมีผู้จัดการคนใหม่จะมาแนะนำครับกันยายน ไม่มันจบแล้วหรอโอ้ยมาต่อกันที่ EP 2, 3, 4ดีกว่าเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงอุ้ย EP นี้มีอย่าง บาทอุ้ย เก็บ เงินซักผ้าผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดติดปัญหาอะไรก็สามารถมาหาผมได้ที่ห้องเลยครับ คุณฟ้าคามสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ข้าวจี่ก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอครับ ผมไม่เคยเห็นเลยนะ เฮ้ยจับมือด้วย คือมาเฝ้าคอนโดให้เพื่อนนะครับ เฮ้ยถ้างั้นดีเลยนะครับ ผมจะได้มีเพื่อนบ้านด้วย ตั้งแต่มาอยู่นี่ผมก็ยังไม่เคยคุยกับใครเหมือนกันครับ อยู่ตัวคนเดียวก็เหงาอะนะ ดีจะได้มีเพื่อนคุยเพื่อนออกกำลังกายครับ ใช่ครับ ถ้างั้นคุณฟ้าคามอยากได้อะไรเนี่ย บอกผมมาได้เลยนะครับ ข้าวจี่ไม่ต้องทำตามคำสั่งผมก็ได้นะครับ อยู่ข้างนอกนี่คุณก็ไม่ใช่ลูกน้องผมนะ แต่ถ้าเกิดข้าวจี่เต็มใจ อันนี้ผมก็แฮปปี้นะครับ ผมไปก่อนนะครับ อุ้ย เพื่อนบ้านชั่วคราว เพื่อนบ้านอะไรถึงเนื้อถึงตัวขนาด ไปไหนครับ พอเขาจะหวานก็ไม่ชินกูจะว่า ฟูจิใครอะหล่อมากใครอะ เจ้านายฉันเองอ่ะ พอเขาหวานแล้วมันแบบมันไม่ชินเนาะพี่เสิร์ฟยาขมมาตลอดอะแล้วพี่จะหวานอะมันก็แอบแปลกแอบไม่ชินแอบพี่กลับมาตีกันให้ดูได้บอกเนี่ยเห็นไหมมันทำให้เคยชินไงมันก็เลยเป็นฟิลแบบเคยเห็นนะทุกคนพูดบอกว่าพอมันเป็นหนังสั้นแบบนี้เนี่ยมันก็มีโมเมนต์เยอะๆใช่ปะแต่ถ้าชินโมเมนต์เยอะๆจริงๆหรอจะถามแค่นี้ว่าเธอชินโมเมนต์เยอะๆจริงๆหรอจริงปะมันแค่แบบหัวใจมันรับไม่ไหวมันเกินที่จะรับได้มันเป็นอะไรที่ผมจะรอดไหมครับ EP นี้ก็แอบฟีลคุณฟ้าคามเนี่ยฟีลถึงเนื้อถึงตัวเกินไปนิดหนึ่งนะครับคุณฟ้าคามคือไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ที่คุณฟ้าคามไปเห็นคุณข้าวจี่ที่โรงงานที่แนะนำตัวฝากเนื้อฝากตัวแล้วเนี่ยคุณหลงรักเขาไปเลยหรือเปล่า
หรือว่ายังไงคือด้วยความที่ตัวของซิริกุดเนี่ยคิดว่าเขาน่าจะแบ่งพาร์ทแล้วเพิ่งเจอกันแล้วก็ค่อยๆเล่าไปเรื่อยอย่างเงี้ยคุณไวไปนิดนึงนะเพราะว่าถ้าดูจากที่เราเห็นกันเนี่ยเรายังไม่สนิทกันขนาดนั้นนะคุณฟ้าคามเขาจีไม่สนิทกับคุณขนาดนั้นคุณจะถึงเนื้อถึงตัวคุณจะแตะอะไรเงี้ยมันก็นิดนึงเข้าใจปะคุณฟ้าคามให้ข้าวจีเนี่ยได้ใจเย็นๆหน่อยฝากคุณฟ้าคามไปคิดด้วยนะครับมาต่อไปมาดู EP ที่ 3 กันต่อดีกว่า ฝันแล้วแต่ถ้าจะพาแฟนนอนอะเปลี่ยนผ้าปูให้ด้วยนะ อีบ้าไม่มี เอ้ย สวัสดีครับเพื่อนบ้าน มีคนส่งจดหมายมาจีบหรือเปล่าครับ ไม่มีครับไม่มีใครมาจีบเลยครับ คือหมายถึงว่ามันไม่ใช่จดหมายจีบอะครับ มันเป็นจดหมายแจ้งค่าไฟของเพื่อน ครับเห็นอยู่ครับ เป็นไงบ้างฮะชอบที่นี่ไหม ชอบครับ ก็ห้องสวยแหละ แล้วก็ผมก็ดูห้องสตูไว้อะครับ ไม่งั้นลองมาดูห้องผมได้นะครับ ค่อนข้างเป็นสัดเป็นส่วนเลย มีครัวแยกอีกโอ้ใหญ่เลยครับผม ส่วนกลางมีค่ะเขามีห้องตัวอย่างให้เนาะ สวัสดีครับ ชื่อจอนนี่นะครับ อยู่ชั้นเดียวกันเจอกันก็บ่อย แต่ไม่เคยได้ทักทายกันเลย สวัสดีนะครับ ผมฟ้าครามครับ ชื่อเท่จังเลยอ่ะ ส่วนอีกคนชื่อ ส่วนนี้ชื่อข้าวจี่ครับพอดีเขามาเฝ้าคอนโดแทนเพื่อนเขา ข้าวจี่ชื่ออะไรอะครับทำไมฟังดูต่างจังหวัดจัง ต่างจังหวัดแล้วมันยังไงครับ แล้วชื่อข้าวจี่อะแม่ก็ตั้งให้ อร่อยด้วย เหยียบเท้าปะ เดี๋ยวไว้ผมไปลองชิมนะครับ โอ้ย my god โอ้ยคือพี่โอ้ ผมไปก่อนนะครับ พี่สาวพี่สาวเอ๊ะคือคนฟ้าคามนี่คือแอบแบบคือมึงลองคิดนะ ว่ามึงเป็นฟ้าคามอย่างเงี้ยคือมันอยู่ตรงนี้แบบมาดูห้องผมไหมล่ะครับเดี๋ยวผมลองกินนะครับผม แอบน่ากลัวอยู่ปะ แล้วชิมอะไรที่ว่าอร่อยไงครับ เนี่ยเดี๋ยวไว้ผมไปลองชิมนะครับ ชิมอะไรที่ว่าอร่อยครับมึงมันแอบน่ากลัวอยู่นะคุณฟ้าคามผมขอโทษคือมันฟีลแบบเอ้ยมึงกลับมาห้องได้ไหมกูขออนุญาตกลับไปแล้วได้ไหมกูขออนุญาตไปซื้อสุภาลัยโครงการอื่นโครงการนี้มันแอบน่ากลัวไปหน่อยกูเจอเจ้านายกูแปลกๆวะแปลกๆปะคุณฟ้าครับหรือว่าฉันไปเซตอย่างนั้นเกินวะคืออย่างที่บอกไปแล้วแต่อีทีแล้วว่าแบบคือมันไม่ชินจะฟินก็ได้ก็มันก็ฟินอยู่มันก็ยิ้มอยู่แต่ว่ามันก็ฟีลแบบมาถึงก็อย่างนี้เลยก็คงได้เหรอมั้งฟิลนั้นไปมา EP ที่ ข้าวจีคุณข้าวจีสวัสดีครับ คุณฟ้าคามมีอย่างบ่ครับ ไปทำงานด้วยกันเนี่ยครับ แล้วคุณคือบ่ครับรถส่วนตัวไปล่ะครับ ไม่แหละครับที่ผมอุตส่าห์มาซื้อคอนโดใกล้ BTS เดินไปนิดเดียวก็ถึงนะครับ อีกอย่างนะมันจะได้มีเพื่อนมาด้วยกันไปขอโทษทีครับผมรีบไปนิดนึง 4แปลกๆปะ
ใช่ไหมเขาจีคนแถวนี้เอ้าแล้วยิ้ม อ้าวแล้วคุณคือมาอยู่คอนโดเหรอครับ ผมคิดว่าฐานะแบบคุณเนี่ยน่าจะต้องอยู่บ้านหลังโตๆสิ ผมไม่อยากอยู่กับพ่อแม่ครับผมอยากอยู่คอนโดมากกว่าพอดีผมชอบอิสระที่จะพาใครเข้าห้องก็ไม่มีใครรู้ รอแบบเนี้ยผมพาเขาห้องออกบ่อยเลยดิ เข้าออกหมายความว่าไงครับ ก็กับผมหมายถึงพาคนเข้าออกห้องบ่อยอะครับ โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกครับแหมเห็นอย่างนี้ผมเลือกนะครับ เลือกคนเขาจี ยังไงก็ขอบคุณนะที่ชมผมหรอก ความพูดมากมายความหมายหลอกค่ะ เอาอุ้ยแต่มึงโอ้ จะรีบไปไหนวะ เอาบักฆ่าดิเจอกูแน่บอก เออ เขาจีครับ ถ่ายไปฟ้องตำรวจนะครับ นี่ฟ้องเนี่ยนี่ได้ตังค์เลยดิ ครับผมคุณเขาจีนี่ก็หาเงินเก่งกันนะครับ ไว้สอนผมบ้างนะไปเอา โอ้ยก็บอกแล้วเขาจีบว่าให้ระวังตัวหน่อยลูกอุ๊ยแต่โอ้โหรูปนี้โอ้ยหล่อมาก คือเอาดีๆอ่ะมันมีจังหวะหนึ่งที่ฉันชอบนะคือจังหวะที่ตะโกนด่ามอเตอร์ไซค์มันทำให้ฉันนึกถึงภาพพี่วีน่าถึงแจ็คอะไรเงี้ยพุ่งขึ้นมาเลยแล้วฉันก็บอกนี่แหละคือตัวตนที่ฉันคุ้นเคยอย่างนี้เลยแล้วมันก็เลยแบบนี่แหละคือรูปแบบที่ฉันคุ้นชินแต่อันนี้เข้าใจได้ว่าคือคนจะปรับตัวได้แล้วบออันนี้แซวเฉยๆทุกคนแต่ว่าความนี้มีความน่ารักขึ้นมาเนาะมีความแบบว่าเขาจีเริ่มแบบว่ามันไม่ได้ดูแบบว่าน่ากลัวเท่าไหร่แล้วมันมีความที่บอกว่ายังดูโอเคมันการเข้าซีนหากันอะไรเงี้ยจริงๆเอาดีๆอ่ะมันคงเป็นซีนฟิลแบบมีความคอมเมดี้ด้วยใช่ไหมทุกคนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้อ่ะคือมันก็มีอะไรที่หนึ่งคือเขาขายความน่ารักอ่ะมันมีโมเมนต์เยอะเนาะเพราะทุกตอนมันต้องมีกิมมิคของมันมีอะไรของมันออกมาอะไรเงี้ยมันก็เขาก็เล่นฟิลแบบว่าโมเมนต์เยอะๆอะไรเงี้ยอันนี้เข้าใจน่ารักมากๆแล้วก็มันมีอะไรที่แบบมันความคอมมอนของคนจริงๆอะไรเงี้ยอย่างรถบนฟุตบาทหลบอะไรเงี้ยน่ารักดีแล้วก็เล่นประเด็นว่าขับรถแล้วฟ้องอะไรเงี้ยวิดูดิทุกคนดูดิโอ้ดูรูปนี้โอ้ my god นะโม EP นี้ยอมให้ก็ได้โอเคถ้ามีถ้าคุณฟ้าคามหน้าตาดีขนาดนี้แล้วคุณฟ้าคามมาจีบแบบนั้นก็ยอมให้ก็ได้ชอบคนที่หน้าตาสุดๆแต่ช็อตเนี้ยคือช็อตที่ฉันชอบมากเพราะว่าสวยสวยเลยเนี่ยเห็นไหมจังหวะนี้เลยจังหวะนี้แบบคือคุ้นไหมคุ้นกับความเข้มข้นแบบนี้ไหมหรือฉันเป็นคนเดียวโอ้ยกูจะบ้า EP ที่ ฮัลโหลพี่อยู่ไหนแล้วครับ ผมอยู่ที่สุภาลัยเวอร์เลนด้าสุขุมวิท117ไงพี่ผมย้ำอีกทีนะ117 117ปัญญาตรงไหนพี่คนหิวรอ3 ชั่วโมงแล้วพี่โดนเลยนะพี่ผมกินวันนี้ไม่กินพรุ่งนี้ไวๆเลยเร็ว คือต้องขนาดนี้เลยเหรอ สาขาครับอะไรโทษทีครับคุณเขาจีคือพอดีผมอารมณ์ขึ้นนิดนึงครับ ผมสั่งข้าวไปนานหลายชั่วโมงแล้วไม่มาสักทีเลยครับ ก็เลยโมโหหิวนะครับ เอางี้ไปกินข้าวห้องผมไหมครับ เดี๋ยวผมทำลาบให้กิน ไม่เป็นไรดีกว่าครับ ผมเกรงใจอ่ะ ไม่เป็นไรเลยครับไหนวันก่อนบอกว่าอยากกินของอร่อยไม่ใช่เหรอแซ่บๆทั้งนั้นเลยนะ
ฟ้าค่ะเอ้ยข้าวจี่มันก็ใช่ย่อยนะเนี่ย ของแซ่บขนาดนี้ แถมได้ขึ้นไปกินบนห้องอีก ผมจะเซโนแน่ครับ ไปครับ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ย โมโหหิวก็ดูหล่อเหมือนกันนะครับ โอ้ย เอามานี่ดิ นี่เอ้าก็คุณเขาจะอยู่ว่าผมโมโหแล้วดูหล่อเลยครับ ผมจะได้หล่อในสายตาเขาจริงไงฮะไปเนี่ยครับรออะไรอะ ครับไปครับ เฮ้ยคุณเดินช้าทำไมอ่ะ ไปเร็ว ไปครับ โอ้ยคืออยากทำอะไรก็ทำคืออีพีนี้คือมันแบบลูกเราเลี้ยงได้แต่ตัวคือมึงอีพีก่อนนี้เรายังพูดถึงแบบเฮ้ยคนฟ้าคามนี่ดูแปลกๆป่ะแต่อีพีนี้มันข้าวจี่ก็เอาด้วยเหรอคือมันเป็นความรู้สึกที่ไม่บอกไม่ถูกว่าจะต้องรู้สึกยังไงดีมันความรู้สึกแบบอะไรใหม่ๆมันจะไม่รู้ดิมันบอกไม่ถูกอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกแบบก็ มันไม่รู้จะพูดยังไงดีอะทุกคนเข้าใจเขารู้สึกดีไหมอีที่ฟ้าคามมันก็เอาเรื่องอยู่นะไอเราก็จะมุ่งอย่างเดียวเลยอยู่เหมือนกันมันก็ยังมีความมุ่งอยู่แต่ว่าอีพีนี้มันแค่แบบมีความรู้สึกว่าแบบไม่ได้ดูเท่ากับอย่าง EP 3อะไรเงี้ยก็เพราะว่าอีน้องข้าวจี่มันเล่นด้วยอะไรเงี้ยมันมีอะไรแบบนั้นเข้ามาเสริมกันมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าความฟ้าคามที่ปลุกเข้าไปมันเริ่มมีความเขินขึ้นมาความแบบความยิ้มความอะไรในใจขึ้นมาอยู่นะใน EP เนี้ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปแต่ว่าลองไปดูกันดีกว่าทุกคนว่าเป็นจังไรมาต่อ EP 6กันทุกคน แล้วปกติคุณฟ้าคามชอบรสชาติแบบไหนครับ อุ๊ยผมได้หมดเลยครับ เอาตามรสมือคุณเขาจีเลย กินเผ็ดได้ไหม กินง่ายเลยครับผมแบบชอบแบบเผ็ดมากๆเลยครับ ผมใส่ไว้ยังแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำสูตรดั้งเดิมส่งต่อรุ่นสู่รุ่น รับรองคุณได้ลองแล้วเนี่ย จะต้องกลับมากินอีกแน่นอน ยิ่งเผ็ดแต่ผมยิ่งชอบจัดมาเลยครับปากผมมันสู้นะ แล้วจะลองไอ้พวกที่ชอบความท้าทายเนี่ย กินไปขนาดไหนกันเชียวครับเนี่ยน้ำลายไหล มึง อร่อยครับเนี่ย เผ็ด โอ้โหนี่ผมขอน้ำหน่อยครับน้ำ น้ำนี่เหรอครับเฮ้ยน้ำอะไรนะครับ น้ำเถอะเสิร์ฟแต่ว่าเอาเลยแล้วน้ำละหลวงเนี่ยไปแอบเกาะไหล่เขานะฟ้าคามเห็นนะ แต่ว่าถึงจะเผ็ดมากขนาดนี้แล้วก็อร่อยนะครับ ขอผมทานสักคำได้ไหม มึงนี่มันน่ากลัว กินน้ำเตรียมเป็นไงครับ บ้านคุณกินเผ็ดขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย อันนี้คือเผ็ดน้อยนะครับ ผมบอกผมอยากได้เผ็ดมากยังไงดีวะทุกคนมันแค่รู้สึกว่าพอเอางี้ว่าตอนที่ผมอัดใช่ปะผมอัด1 2 3 4แล้วผมก็เว้นมาเลยจนตอนนี้มันอยู่ที่ EP ประมาณ10หรือ11มั้งที่มันกำลังมาก็คือมันเว้นช่วงมานานมากหลายวันมากๆเลยมันมีความรู้สึกที่เกิดขึ้นในความรู้สึกที่แบบว่าช่วงก่อนหน้านี้ผมอยู่กับความขมของซีรีส์อื่นมาอยู่มั้งของอินบอยเงี้ยแล้วพอมันมาอยู่ตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกมันแบบอันนี้เป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกว่ะแต่ว่าคุณฟ้าคามก็ยังมีความมุ่งคือมันเอาจริงๆนะแกคือไม่รู้สิฉันแค่รู้สึกว่าพอมันเป็นซีรีส์แนวตั้งมันจะมีความแบบการละครใช่ไหมมันจะฟีลแบบว่าเล่นเอาสนุกอะไรอย่างเงี้ยฟีลประมาณนั้นฟีลประมาณแบบ
แล้วซีรีส์แนวตั้ง TikTok อะไรเงี้ยที่เล่นกันเอาเขาเรียกว่าอะไรอะเอาฟิลไวรัลอะไรเงี้ยเอาฟิลแบบซีรีส์แนวนี้มันจะมีความ exaggerate อะไรบางอย่างที่แบบเล่นให้มันเกินจริงเข้าไปอะไรเงี้ยให้มันแบบมืออะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะต้องถอดความแบบสมเหตุสมผลอะไรออกไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยให้แบบดูฟีลแบบถอดสมองดูอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีความรู้สึกที่แบบว่าพอเราเจออีคนฟ้าคามแล้วแบบมึงมันหลุดจากความรู้สึกในชีวิตจริงไม่ได้อะเวลาเราดูอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบมึงมันโอ้โหเข้าจีบมึงไว้ใจคนเยอะมากๆเลยเนาะที่มึงจะเอาให้คนแบบนี้มาที่ห้องของมึงไม่ได้รู้สึกแปลกบ้างเหรอฟ้าเข้าจีที่แบบว่ามันพูดแปลกๆอ่ะคนฟ้าคำแปลกๆบ้าอะไรเงี้ยถึงแม้เราจะพูดใน EP ก่อนหน้าว่าแบบข้าวจี่มันก็มีความเล่นด้วยนะแต่ว่ามันไม่รู้สึกแปลกจริงๆเหรอข้าวจี่อะไรเงี้ยคือเอาสนุกนะทุกคนแบบรีแคปสนุกหรือว่าแบบไปตามเนื้อเรื่องที่เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องมาแนวนี้อะไรเงี้ยมันเป็นฟิลอะตลกสนุกอะไรเงี้ยทุกตอนมันต้องมีกิมมิคมันต้องมีความแบบนี้แหละอะไรเงี้ยฟิลสไตล์ของซีรีส์แนวตั้งหรือละครแนวตั้งเนาะแต่มันก็อดคิดไม่ได้จริงๆที่จะเป็นอย่างนั้นก็ EP นี้ก็น่ารักดีเราไปดู EP ต่อไปกันดีกว่าทุกคนอุ้ยแต่สวยนะทำงานโรงงานปะที่แบบต้องปรับ พักบ้างก็ได้นะครับ วันหยุดนี่ยังจะทำงานอีก ผมแค่อยากลองอะไรใหม่ๆอะครับว่าจะลองไปสมัครแผนกออกแบบชุดชั้นในดู ก็สวยดีนะครับเฮ้ยผมว่าเขาจีส่งแบบให้ผมเลยดีกว่าผมจะได้ส่งต่อให้หัวหน้าแผนกดีไซน์เขาคิดดูอีกทีสวยนะ จริงเหรอครับ ขอบคุณนะครับ คนเก่งๆผมก็อยากจะสนับสนุนแบบนี้แหละครับแต่ผมว่านะ ถ้าเกิดเรา พูดฟ้าคาม โค หยุ มบาร์ ด ตรงนี้อีกนิดนึงสวยเลยครับ โอ้ยมันจะกระจี้อยู่นะโอ้ยหยุดเธอเฮ้ยมึงทำไมกูเป็นอย่างนี้วะไผ่อีก ป้าค่ะ ตุ๊กตา โทรหาเรื่องไหนสายไม่รับ ตุ๊กตาต้องบุกมาถึงคอนโดเนี่ย อ๋อพอดีนี่เลย ผมคุยงานกับข้าวจีอยู่ครับ เขาจีบลูกจ้างที่โรงงานน่ะเหรอ ใช่ครับ เป็นลูกจ้างทำงานโรงงาน ไม่คิดว่ามีเงินเดือนซื้อคอนโดดีๆแบบนี้ด้วยนะเนี่ยรู้ว่าคอนโดแบบเนี้ยจะมีแต่คนรวยอยู่ซะอีก โอ้ คอนโดดีๆแบบเนี้ยไม่ใช่ไฮโซก็อยู่ได้ ถึงผมจะทำงานโรงงานน่ะแต่ผมก็ขยันเพื่ออัพคุณภาพชีวิตตัวเอง โอ้ยขอตัวนะครับคุณสาขาสวัสดีครับ คุณตุ๊กตุ๊ก ฉันชื่อตุ๊กตาอ่ะ คนตึก ฝาคามบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าสนิทกับพนักงานที่มันมากนักอะเราต้องแอคให้เป็นคนรวยให้สมกับเป็นลูกเจ้าของโรงงานหน่อยสิ ก็คนเหมือนกันนะครับ เราก็ต้องทำให้มันเข้ากันสิ เฮ้ยพระเอกตลอดเลย ฮะให้เป็นใครจังหวะหนึ่งนะที่ฉันรู้สึกว่านี่แหละคือยินวอลหรือว่านี่แหละคือซีรีส์ที่เราคุ้นเคยคือจังหวะที่เขาแบบแล้วไงครับจนอะไรต่างๆที่เขาพูดแบบจังหวะนั้นฉันรู้สึกนี่แหละเธอกลับมาแล้วอะไรกะ แต่ว่าทำไมมันดูจักรจี้วะหรือว่าเราไม่เคยเห็นคู่นี้เขาเสิร์ฟอะไรอย่างนี้วะมันจักรจี้จริงๆนะที่ดูตอนช่วงแรกที่เห็นอะไรกะมันเป็นความฟิลที่แบบแอบเป็นความจักรจี้อยู่วันนี้ตอนถ่ายมันเอาความรู้สึกอะไรมาดูวะไม่ได้รู้สึกเวอร์หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่ามีคนพูดกันในโซเชียลมีเดียหรือว่าในทุกอย่างที่เราไปเห็นมาแล้วเรารู้สึกหรือว่าอะไรว่าเราอยากทำตามแบบนั้นนะทุกคนแบบว่าทุกคนพูดว่าไม่ชินเสิร์ฟอะไรเงี้ยหรือว่าเราเคยพูดถึงอะแล้วมีทุกคนมาเม้นกันอะไรเงี้ยมันความรู้สึกจริงๆเว้ยที่รู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยได้เห็นมั้งว่าคู่นี้จะเล่นอย่างนี้อะไรเงี้ยยิ่งเรารู้จักเขาเพิ่มมากเท่าไหร่เราจะรู้สึกว่า
เราจะไม่ชินกับอะไรแบบนี้อ่ะเพราะว่าช่วงหลังๆมาตั้งแต่ผมได้ดูซีรีส์เขาจนจบทั้ง3เรื่องผมได้ตามดูรายการเขาได้ฟังสัมภาษณ์เขาได้อะไรเงี้ยเราจะเห็นว่าสไตล์เขามันไม่ได้มาทรงเนี้ยวันนี้อาจจะเอาความรู้สึกนั้นมาเยอะเกินไปมั้งในความรู้สึกที่ว่าเราติดกับภาพเขาก่อนหน้านี้เยอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูตอนต่อไปลองปล่อยใจปล่อยจอยดูเนาะแล้วมันจะรู้สึกยังไงแต่ว่าEPนี้เราไม่รู้ว่าคุณตุ๊กหรือคุณตุ๊กตาเนี่ยคือใครทุกคนอาจจะไม่ขมมากขนาดนั้นก็ได้อาจจะมาฟิลฟ้าคามอาจจะไม่ได้ชอบอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะไม่ใช่แฟนนะแต่ว่าน่าจะเป็นใครสักคนเผื่อไว้ก่อนมันต้องมีพีคแหละค่ายนี้เขาคงไม่ทำให้เราผิดหวังในเรื่องความพีคไปดูตอนต่อไปให้ผมช่วยเซฟไหมครับ EP ที่8ให้ผมช่วยเซฟไหมครับ ไม่ดีกว่าครับ ผมออกแรงตัวเองดีกว่า ถ้าเกิดฝืนเล่นแล้วมันไม่ถูกด้วยนี่ผมว่ามันจะเจ็บนะครับผมช่วยเซฟดีกว่า ผมขอโทษแทนตุ๊กตาด้วยนะครับปกติเขาก็เป็นคนที่พูดไม่ค่อยคิดแบบนี้นะครับ ไม่ต้องขอโทษหรอกครับ ไม่ได้มีใครเจ็บอะไรซะหน่อย อุ้ย ไม่เจ็บก็ดีแล้วล่ะครับ แต่ถ้าเกิดเจ็บเนี่ยบอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมดูแล ไม่ต้องดูแลผมก็ได้ครับ ผมดูแลตัวเองได้มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว อุ้ย คุณฟ้าคามเอาเวลาไปเซฟตุ๊กตาเลยครับ อุ้ย พูดอย่างนี้นี่งอนปะครับ เราต้องงอนในฐานะ อุ้ยแต่สวยนะอุ้ย ผมก็แค่ลูกน้อง อุ้ย จะไปงอนเจ้านายแบบคุณได้ไง หรือว่าเราก็อยากลองเปลี่ยนฐานะไหมล่ะครับ ผมจะได้ให้สิทธิ์คุณงอนได้ หมดเซตแล้วครับ ถ้างั้นไปเล่นอะไรต่อไหมครับเผื่อผมได้ช่วยเซฟ ไม่ดีกว่าครับ ผมว่าผมไปว่ายน้ำดีกว่า ช่วยเซฟหน่อยได้ไหมครับ พอดีผมยกไม่ไหวแล้วว่า ขาดหน้านะครับพอดีผมก็แอบเจ็บไหล่เหมือนกันหมดแรง ไม่เป็นกันนะคะคุณฟ้าครับ อุ้ยแต่ว่าใน EP นี้มีความแบบดราม่าเบาๆว่ะชอบ EP นี้นะถ้าเอาง่ายๆอะถ้าสมมติว่าดึงไม่พูดถึงแนวฟิลตลกๆอะไรเงี้ยลองคิดว่าตั้งแต่เริ่มต้นมาเราไม่รู้เนาะว่าอย่างที่พูดไปว่าทำไรฟ้าคามอาจจะเข้าหาก่อนอาจจะชอบก่อนจริงๆก็ได้ถ้าพูดถึงใช่ไหมแล้วก็พอมันอยู่กันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยสมมุติว่าพูดถึงถ้าเป็นแนวซีรีส์ยาวไปเลยอะไรเงี้ยมันก็คงจะเป็นฟิลโมเมนต์ของจังหวะของการที่แบบว่าเราอาจจะไม่ได้ชอบกันนะแต่ว่าการเข้าหาของคุณเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าก็เปิดใจสักหน่อยก็แล้วกันอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าความใกล้ชิดมันเป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าอาจจะต้องมีใจให้กันบ้างหรือว่าเกิดความรู้สึกดีๆต่อกันขึ้นมาอะไรเงี้ยข้าวจี่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าการเข้าหาของฟ้าคามมันดูคุกคามอะไรเกินไปแต่ว่ามันยิ่งทำให้รู้สึกมีพลังงานบางอย่างที่สปาร์คไปเรื่อยๆแล้วก็มีอะไรที่เข้ามาแบบเป็นไฟกระตุ้นร่างกายเวลาเขามาแตะตัวหรือว่าเขามาเข้าใกล้มาพูดคุยอะไรเงี้ยมันคงทำให้ความรู้สึกเหล่านั้นเกิดขึ้นอ่ะแล้วเมื่อมันเริ่มรู้สึกมากๆอย่าง EP ก่อนหน้านี้ก่อนที่ตุ๊กตาจะมาเงี้ยมันกลับกลายเป็นว่ามีตุ๊กตาเข้ามาขัดแทนแล้วก็ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วที่คุณเข้าหาผมจริงๆมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยหรอหรือว่าคุณมีเจ้าของอยู่แล้วนี่เชี่ยเหมือนพี่วีเลยวะ เหมือนคนรักรุ่นพี่อยู่นะแต่ว่าจุดเริ่มต้นอาจจะไม่เหมือนกันก็ตัวของข้าวจีอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้ว่ามีเจ้าของอยู่แล้วเหรอแล้วที่มึงมาหากูที่มึงมาคุยกับกูมาเล่นกับกูแล้วกูทำให้มึงทุกอย่างแบบนี้คืออะไรอะอะไรเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าสมมติว่าเราตัดเรื่องของความตลกความที่แบบเราไม่คุ้นชินกับหยินมอเล่นอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยเนื้อเรื่องมันอาจจะเป็นฟิลนั้นหรือเปล่าวะไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันเล่าอย่างนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่า
มันก็แสดงให้เห็นอย่าง EP นี้เราเห็นได้ชัดเจนว่าอย่างความรู้สึกของฟ้าคามเองอย่างความรู้สึกของข้าวจีเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้โอเคฟีลลิ่งโอเคเท่าไหร่เลยแต่ชอบนะชอบซีนนี้เลยมันทำให้รู้สึกถึงความแบบดราม่าจะเป็นนี่แหละที่เรามันไม่ใช่เรื่องของแบบเอาแค่กิมมิคอย่างเดียวแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ายังมีความแบบว่าตบท้ายด้วยแนวของละครสั้นนะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรการทำของเขาไม่ได้เอาแค่สนุกหรือว่าขำขันอย่างเดียวแต่ว่าเขายังมีความครบรสอยู่ถึงแม้จะเป็นละครสั้นอะไรเงี้ยก็เลิศนะไปดู EP ต่อไปดีกว่าทุกคนว่าจะเป็นยังไงต่อแล้วน่ารักมากดีไหมครับ ก็สวยดีครับชอบเลยแถมเห็นที่ทำงานของเราด้วย แล้วเป็นไงบ้างครับ ได้ตัดสินใจหรือยังว่าจะซื้อคอนโดหรือเปล่า แต่พี่หญิงผมสั้นมันหล่อ มีสระ มากๆเล ว่าย ยน้ำสวยๆที่สำคัญเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านดีๆคอยดูแล ถึงจะอยากได้แค่ไหนอ่ะต้องใช้เวลาเก็บเงินซื้ออีกสักพักนึงเลยครับ ให้ผมซื้อให้ไหมครับ โอ้ ไม่เอาดีกว่าครับ ผมคิดว่าผมเก็บเงินซื้อเองน่าจะภูมิใจกว่า ถึงจะจนแต่ก็ไม่ยอมเป็นตัวสำรองของใคร ผมว่าข้าวจีทำได้แล้วล่ะ แต่ถ้าเกิดขาดเหลืออะไรเนี่ยบอกผมได้ตลอดเลยนะ ฟ้าคาพูดเหมือนจะเป็นเสียเลี้ยงเด็กเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นข้าวจีจะเป็นเด็กให้ผมเลี้ยงนะครับ ไม่เอาดีกว่าครับ ถ้าต้องมาอยู่แบบหลบๆซ่อนๆไม่มีสถานะ ต้องรอเขาว่างจากตัวจริงแล้วค่อยมาหาเนี่ยได้เงินแต่ไม่ได้ใจ แบบนั้นไม่พอสำหรับผมนะครับ ผมเป็นคนโลภถึงจะจนเนี่ย แต่ก็ไม่ยอมเป็นตัวสำรองของใครหรอกครับ เอา ยินวอร์มคอนเสิร์ตดอกนี้ สรุปมันยังไงวะEP นี้เขายังงอนกันอยู่เนาะมันก็คงเป็นอะไรที่แบบว่าเดี๋ยวขอดู EP ต่อไปเพิ่มก่อนนะเราอยากรู้ว่ายังไงมันจะเกิดอะไรขึ้นยังไม่อยากคาดเดานะเป็นยังไงอ้าวข้าวจีโหจะไปซักผ้าเหรอครับ ครับ ว่าจะลงไปซักผ้าหยอดเหรียญข้างล่างอ่ะ อุ้ยถ้างั้นไปซักในห้องผมก็ได้ครับ ไม่เสียตังค์ ไม่เป็นไรดีกว่าครับ คือตอนซักผ้าผมชอบนั่งรอ งั้นก็รอในห้องผมสิครับ อ่ะ แป๊บนึงนะก่อนที่จะไปถึงแล้วมีแล้วยูยังงอนเขาอยู่เลย หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับหัวใจของคือจะเรียกว่าตรงสระน้ำเขางอนกันเปล่าวะหรือว่ามันเป็นแค่อะไรที่เขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าก็ไม่ได้รู้สึกงอนไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว แต่ว่าเขาแค่แบบบอกให้ชัดเจนว่าคือไม่อยากเป็นตัวสำรองของใครนะอะไรเงี้ยเพื่อบอกเป็นในหรือเปล่านะว่าคุณฟ้าคามถ้าคุณจะเข้ามาหาผมนะคุณต้องมาด้วยใจนะไม่ใช่มาด้วยเงินคุณต้องรักผมด้วยใจจริงๆนะแล้วก็คุณไปเคลียร์กับคนนั้นก่อนแล้วสรุปแล้วสถานะตรงนั้นมันเป็นยังไงกันแน่อย่างเงี้ยอาจจะต้องดูอย่างนั้นเนาะให้ชัดเจนว่ามันคือยังไงตัวของข้าวจีเองน่าจะอยากได้สถานะที่ชัดเจนแบบนั้นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ห่างไปแค่นั้นเฉยๆแต่มา EP นี้ก็หวานๆกันต่อเราดูต่อไปแล้วเห็นซีนนี้แล้วคือตลกมากที่คนเขียบไปว่าแบบข้าวจีเหยียบรองเท้าฟ้าข้ามลูดว้าว กล้วย นี่เสื้ออะไรครับเนี่ยแมนยูเหรอ เสื้อเท่นะครับ มันเท่ตรงไหนครับคุณฟ้าคามอันเนี้ยเสื้อแถมปุ๋ยครับ แต่ว่ามันก็เป็นเสื้อที่ผมรักมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมมากรุงเทพครั้งแรกผมใส่เสื้อตัวนี้แหละ มันเลยกลายเป็น จริงปะ เสื้อนำโชค มันไม่ได้เป็นสีน้ำเงินเนาะมันต้องกลับไปดูอีกทีละ
ตอนที่ไหน เฮ้ยคุณ มันเหม็นครับ ทำไมครับ ผมว่ามันก็หอมเลยนะ กลิ่นออกหวานๆที่คุณข้าวจี่ใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรครับ โอรุโร ก็น้ำหอมที่ซื้อของตลาดแถวโรงงานแหละครับมันราคาถูกๆอ่ะ นี่ไง ผมว่านะ ของถูกบางอย่างก็ดีนะครับ อย่างอันนี้คือหอมเลยอ่ะ หวานๆฟูว้าว เฮ้ยคุณฟ้าครับ นี่คืออะไรไข่ดาว คือคนเราก็ต้องมีกางเกงในตัวโปรดที่ใส่แล้วไม่ยอมทิ้งใช่ไหมครับ โอ้โหอันนี้มันปกติครับ ผมเข้าใจ ผมก็มีนะ ดูไหมใส่อยู่ด้วยนะ โอ้ยใจเย็นๆพี่สาว คุณนี่ คุณไม่ต้องถอดก็เชื่อครับ อ๋อตัว อันนี้เพลงอะไรนะทุกคนทำไมคุณจังวะ ยินวอร์มคอนเสิร์ตดอกนี้ อันนี้ก็น่ารักเนาะอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบเยอะแยะแต่ว่ามันให้เห็นว่าเขาเริ่มสนิทกันมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยมันให้ความรู้สึกประมาณนั้นมั้งให้ความรู้สึกที่ประมาณว่าคือกล้าที่จะเห็นของรักของห่วงกันขนาดนี้ก็ข้าวจีก็คงโอเพนเยอะขึ้นมากๆแล้วอะคิดว่านะแต่คุณฟ้าคามก็แอบน่ากลัวอยู่เหมือนเดิมฟ้าคามคือไม่มีลิมิตชีวิตเกิน100เกินอะคือแบบว่ารู้นะว่าอยู่แบบอาจจะชอบเขารักเขาอยากได้เขาแต่เบาๆหน่อยพี่สาวไม่เป็นไรนะมีเพื่อนมาคอมเมนต์แบบประมาณแบบมันตอนละ2 นาทีคุณฟ้าคามต้องรีบหน่อยแต่มันก็ดูรีบจนเกินไปไงคุณฟ้าคามอาจจะต้องช้าลงสักนิดนึงนะครับคุณฟ้าคามให้มันน้อยๆลงหน่อยก็อาจจะดีขึ้นก็อาจจะไม่ได้แบบว่าทำให้ช็อกตกใจขนาดนั้นนะคุณฟ้าคามแต่ใดๆก็ไปดูปะอีกตอนหนึ่งล่าสุดที่มันมีใช่ไหมของสุภาลัยใช่ไหมต้องไปดูที่สุภาลัยเนาะคุณจะปล่อยให้เขาหลอกผมให้โง่เหรอ21โอ้ยเอ็นดู ฮัลโหลค่ะดาริงตุ๊กตาลงมาแล้วค่ะ มารับที่ล็อบบี้หน้าคอนโดได้เลยค่ะ โอ้อยู่ข้างหน้าพอดีเลย รอแป๊บนึงนะคะ อ๋อ สวัสดีค่ะดาริง ก็เลยถ่ายรูปไว้ไงเหรอ โอ้ my god โอ้ my god ขอบคุณค่ะ เขาจี โอ้โห ของเยอะเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมช่วยไม่เป็นไรครับ จะโทรศัพท์ตกแต่มันก็ดีเนาะมันอะไรที่บอกว่ารู้ความจริงกันเลยหรือว่าอะไรเร็วดี แล้วคุณถ่ายรูปตุ๊กตาทำไม คุณคิดจะทำอะไร คือผมถ่ายเก็บไว้อะครับ แล้วก็กำลังคิดว่าจะบอกคุณฟ้าคามดีไหมอะ มันหมายความว่าไงครับ นี่ถ้าผมไม่บังเอิญเจอ คุณก็จะปล่อยให้เขาหลอกผมให้โง่อย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่นะครับ ใจเย็นมันยังไม่มีอะไรเลย มันไม่ใช่เรื่องของผมอะ มันเป็นเรื่องของคุณตั้งแต่คุณหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายแล้วปะ ฮะ เอาคุณฟ้าคาม คุณฟ้าคามคือเป็นอะไรเดี๋ยวใจเย็นๆคือเขายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยหมายถึงว่าแบบเขาเพิ่งที่จะกลับมาเพิ่งถ่ายรูปเสร็จแล้วเพิ่งหันไปเจอคุณนะคือโยจะไปอย่างนี้เลยเหรอฟ้าคามดูตอนต่อไปสิ ผมนั่งดูได้ไหมครับ ตามสบายเลยครับ นี่ส่วนกลางคอนโด ใครจะใช้ก็ได้นะ
ช่วงเนี้ยผมไม่เห็นคุณฟ้าข้ามเลยนะครับ ทั้งที่คอนโดแล้วก็ที่ทำงานด้วย ผมไม่ค่อยอยากไปไหนครับไม่อยากเจอใคร ไม่ค่อยมีแรง คุณฟ้าข้ามครับ ถ้ามีอะไรเนี่ยเล่าให้ผมฟังได้นะครับ แอบยิ้ม ผม เลย ขอบคุณข้าวจีนะครับ ผมไม่ได้โกรธที่ข้าวจีถ่ายรูปหรอก ถ้าเกิดผมไม่ได้เห็นรูปนั้นจากข้าวจี ผมก็ยังคงโดนหลอกอยู่แล้วครับ แล้วยูไปวีนแต่เขาทำไมล่ะให้เงินอ่ะ ผมว่านะตุ๊กตาเขาไม่ได้ชอบผมที่เป็นผมหรอกเขาชอบที่ผมเป็นลูกเจ้าของโรงงานมากกว่า มันคงจะดีนะครับ ถ้ามีใครสักคน รักเราที่ไม่เกี่ยวกับสถานะทางการเงินใครสักคนที่รักที่เราเป็นเราจริง ผมว่าก็ต้องมีแหละครับ อยู่ที่ว่าคุณฟ้าข้ามจะเปิดใจหรือเปล่า ๆ ผมเปิดใจอยู่แล้วล่ะครับ อยู่ที่ว่าเขาจะกล้าเปิดกับผมหรือเปล่า มาอยู่เป็นเพื่อนผมที่ห้องได้ไหมช่วงนี้ต้องการคนดูแล โอ้ย คุณเลิกพยายามได้แล้วเขาชูดผม เออ โอ้ยกูจะว่า เอางี้ว่ามันไม่มีทางหรอกเนาะต้องเป็นละครสั้นที่เราจะได้เห็นไทำลายทั้งหมดอ่ะมันก็คงจะต้องมีไทำลายบางอย่างที่เราต้องคาดเดากันนะเนาะก็เอาฟีลประมาณว่าจากอีพีที่แล้วเนี่ยที่ได้รู้ความจริงแล้วก็โอเคฟีลเหมือนอกหักว่าเธอไปมีคนอื่น สรุปชีเป็นแฟนของฟ้าคามจริงๆเหรอโอ้โหให้อย่างนั้นโอ้โหให้อย่างนั้นมันก็เดี๋ยวนะแล้วยูนอกใจแฟนยูตั้งแต่แรกเหรอเพื่อมาหาข้าวจี่อย่างเงี้ยเหรอทั้งที่ยูมีแฟนอยู่แล้ว โอ้อีฟ้าข้ามมึงก็แรงอยู่นะโอ้พอมันจับต้นชนไปแล้วเราเริ่มให้ได้เห็นความจริงแล้วว่าอ้าวจริงๆมันเป็นอย่างนี้เหรอเอาแล้วยูก็ไม่ควรจะต้องเสียใจนะเนี่ยถ้ายูจะมาบอกว่ายูเฮิร์ตยูเสียใจเพราะว่าตุ๊กตาไปมีคนใหม่ยูก็แอบไปชูดคนใหม่อยู่เหมือนกันนะเฮ้ยอีฟ้าข้ามมึงแปลกๆแล้วงั้นสรุปว่าหลังจากนี้อุ๊ยมึงมันเฮ้ยมันแปลกๆแล้วอะมันถึงแม้ว่า EP เนี้ยเขาจะชูดเข้าจีก็จริงนะแล้วเขาบอกเลิกตัวของตุ๊กตาอย่างหรือว่าเขาบอกความจริงไปหรือยังคุ้นๆปะพล็อตนี่มันคุ้นๆปะ น่าสนใจน่าติดตามอีกไม่กี่วันเดี๋ยวมันจะจบแล้วเนาะน่าจะต้องรอดูต่อไปว่ามันจะจบยังไงคือตอนนี้เหลือตรงไหนบ้างที่เขาจะต้องขายอีกในสุภาลัยคิดต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกวะเขาขายฟาซิลิตี้ของสุภาลัยไปครบเกือบหลายที่เลยเนาะสระน้ำฟิตเนสซาวน่าล็อบบี้ใช่ไหมที่ขายที่หิวโมโหหิวห้องนอนฟาซิลิตี้ในห้องพักอย่างเครื่องซักผ้าต่างๆก็มีให้ใช้แล้วมันต้องมีที่ไหนอีกวะห้องครัวก็ขายไปแล้วอันนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่ารอดูต่อไปแต่เส้นเรื่องเนี่ยข้าวจี่ยูก็ยอมทั้งที่รู้ก็รักมันเอาจริงๆอ่ะขออนุญาตแอบพูดว่ามันน่าจะทำลายคล้ายๆแบบว่าเส้นเรื่องคล้ายๆแบบว่ากลรักปะที่แบบว่าฟิลข้าวจี่เนี่ยก็จะมีชะตากรรมชีวิตคล้ายๆมาร์คเหมือนกันที่แบบไปรักกับคนนี้มันก็ยังไม่ชัดเจนอยู่ดีอ่ะคุณฟ้าคามแปลกๆแล้วก็รอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงเนาะไปอาร์เจนตินไม่ใช่สิเฮ้ย EP 13มาต่อกันที่ EP 13นะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ให้ดูภาพหน้าปกคือตอนนี้ใจผมสั่นมากเลย ข้าวจีเคยอกหักไหมครับ เคยนะครับ วิ่งโยนนะค ต รับ อนเรียนอยู่มัธยมอ่ะจำได้ว่าไม่ยอมไปโรงเรียนหลายวันเลย แล้วตอนนั้นทำยังไงให้หายอะครับ น่ารัก ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ แป๊บนึงนะใจ ข เย็น อง ด้วย เนี้ย ซ้ มันต้องใช้เวลา แต่ที่สำคัญเราอย่าเพิ่งมีคนใหม่มาแทนเลยครับสงสาร ำเฮ้ยน่ารักอ่ะ
อย่าเรียกว่ามาแทนสิครับ เรียกว่ามาซ่อมมากกว่า เดี๋ยวสักวันก็มีคนเข้ามาซ่อมเองแหละครับ คนที่อยู่ระดับเดียวกับคุณฟ้าคาม โหพี่สาว สำหรับผมนะ เรื่องหัวใจมันไม่เกี่ยวกับฐานะหรอก คนเราเท่ากัน ถ้าเกิดเขาอยู่สูงกว่าผมจะปีนขึ้นไป ถ้าเกิดเขาอยู่ต่ำกว่า ผมก็จะปีนลงไปหาเองครับ ขอเป็นกอดก่อนได้ไหมครับ หุย ตอนนี้ใจผมสั่นมากเลยอะกลัวจะจูบได้ไม่ดี โอ้ยมึง ได้ครับงั้นผมนอนก่อนทั้งคืนเลยนะครับ โอ้ยน่ารักมากโอ้ยมึงน่ารักมากโอ้ย god โอ้อย่างนี้มันก็ได้นี่หว่า พอดูไปเรื่อยๆแล้วเริ่มรู้สึกแบบว่าโมเมนต์อะไรอย่างนี้มันก็ได้นี่หว่า มันก็ไม่ได้รู้สึกแบบอะไรอย่างนั้นแล้วเหมือนช่วงต้นๆที่เราจะรู้สึกแบบเราเนี่ยฉันอาจจะชอบแบบว่าตั้งแต่ทุกคนดูแล้วก็จะเห็นว่าฉันจะรู้สึกแบบฟ้าข้ามคนแปลกๆปะอะไรเงี้ยแต่พอมา EP นี้มันน่ารักมากเลยอะแกโอ้ my god รับความน่ารักนี้ไม่ไหวเข้าจีน่ารักมากคนฟ้าข้ามก็หล่อแต่เหมือนเป็นขนมปังอะทุกคนเข้าใจปะหล่อแต่เป็นแบบอยากจิ้มแก้มอะไรเงี้ยอยากบีบแก้มอะไรเงี้ยมันดีนะมันฟินอยู่นะแกมันให้ความรู้สึกเหมือนประมาณว่าโอเคถ้าพูดถึงพล็อตเรื่องมันก็ฟีลประมาณว่ามันก็จริงตามที่ข้าวจีบอกแหละว่าอย่าเอาใครมาแทนที่เลยจริงๆแล้วการที่เราอกหักมาจากใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราไม่ควรที่จะดึงใครเข้ามาเลยทันทีนะมันเหมือนกับว่าเราอาจจะยอมรับตัวเองไม่ได้หรือว่าเราแค่เหงาเราแค่ต้องการใครสักคนที่มาแทนเขาจริงๆอะไรเงี้ยตัวของข้าวจีเองก็คงจะอยากจะรีมายหรือว่าเตือนฟ้าคามไม่เข้าใจด้วยเหมือนกันนะว่าใจเย็นๆก่อนพี่สาวเดี๋ยวรอช่วงเวลานี้มันผ่านไปก่อนไหมแล้วค่อยแบบไปถึงจุดนั้นกันหรือว่าบางทีเนี่ยตัวของข้าวจีเองเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเราเจียมตัวมากพอที่จะรู้สึกว่าเขาอยู่สูงเกินมากกว่าเราแล้วการที่คบกันในฐานะที่ต่างกันมากๆหรือว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตที่มันต่างกันมากๆอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ไปด้วยกันไม่ได้อะไรมันอาจจะไปด้วยกันไม่ได้หรือว่ามีอะไรที่มันทำให้เราไม่สามารถไปกันต่อได้อะไรเงี้ยได้มากมั้งก็อาจจะต้องเจียมตัวนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าฟ้าคามไม่เอาอะไรแล้วค่ะฟ้าคามจะเอาแต่ข้าวจีค่ะฟ้าคามเลือกอย่างเดียวคือเลือกข้าวจีแต่คือมันเป็นการปั้นซีนที่แบบดีมากๆเลยอะหลังจากที่เราพูดไปใช่ป่ะว่าเขาเรเปรสเซนต์ทุกที่แล้วจาก EP ก่อนหน้าเนี่ยแล้วเราก็มานั่งคิดกันว่า EP ต่อไปเขาจะเล่นที่ไหนต่อบนเตียงนอนเฮ้ย EP นี้ดีโคตรเลยอะชอบเลยอะขอให้เป็นเบสซีนเบส EP เลยอะเพราะว่า EP แต่ละ EP มันก็จะมีแค่โลเดียวเนาะก้อนนี้น่าจะเป็นเบสแล้วหนึ่งคือแบบภาพสวยมุมหน้าของสองคนคือดีมากๆแล้วเนื้อหาที่เขาคุยกันอ่ะมันเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับเรานะแล้วก็จังหวะที่แบบไม่จูบด้วยเขาขอเป็นกอดได้ไหมอะไรเงี้ยก็เลยได้เห็นว่าโมเมนต์มันก็ดีนี่หว่าอะไรเงี้ยมันต้องมาฟิลเนี่ยเนาะมันอาจจะแบบจังหวะที่ถูกเวลาถูกจังหวะถูกจริงๆอาจจะเป็นฟิลประมาณนั้นหรือเปล่ายังไงเราไปดู EP ต่อไปกันดีกว่าทุกคนว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างขอบคุณนะที่ดูแลห้องให้นี่ น่ารักมาก รางวัลจ้ะสภาพดูสะอาดกว่าตอนที่ฉันอยู่อีกอะแก ว่าแต่ตอนที่ฉันไม่อยู่เนี่ยมีเรื่องอะไรตื่นเต้นไหมเดี๋ยวนะ ก็ไม่มีนะไปทำงานแล้วก็กลับมาห้องเล่นโทรศัพท์แล้วก็นอนเนี่ยโอเคไม่เป็นไรโอ้ไปเที่ยวมาเหนื่อย คุณเข้าฉี่ครับน่ารักมาก ผมเอาเสื้อมาคืนหน่อยครับน่าจะค้างในเครื่องซักผ้าผมขอบคุณนะครับตอนแรกก็กะจะเก็บไว้นั่นแหละ
เผื่อว่าคราวหน้ามานอนห้องผมก็เนี่ยได้ใส่เสื้อตัวเอง ผมคงน่าจะต้องกลับห้องตัวเองแล้วล่ะครับเพราะว่าเพื่อนผมกลับมาแล้ว อุ้ย น่าเสียดาย หล่อมากโอ้ my god ผมนึกว่าจะได้เจอข้าวจี่ข้างนอกอีกอะที่ไม่ใช่แค่ที่ทำงาน จริงๆก็มีความคิดอยากซื้อคอนโดเหมือนกันนะพอได้มาอยู่ที่เนี่ย7 วันอ่ะ รู้สึกว่าดีจริงๆครับทั้งใกล้ BTS แล้วก็มีส่วนกลางดีๆอีก เดี๋ยว แถ นะ มได้เพื่อนบ้านใจดีคอยเซอร์วิสอีกด้วยครับ ถ้างั้นก็รีบๆตัดสินใจนะครับพอดีห้องข้างๆผมยังว่างอยู่ ไม่หรอกเขา ห ไป รือ อยู่ ว่า ห้อง จะไปนอนห้องผม เอ ก็ได้ อ งั้นก็รีบคิดนะครับ ไปวันนี้ โอ้ย my god โอ้ยก็ฉันอยู่ข้างหลังเลยต้องทำอย่างนี้เลยอะตอนนี้หน้าร้อนมาก ทำงานกับห้องทำงานกับห้อง เออ ขายก็ห้องเขา เออ อากาศบ้างนะ เออ สี่เล่ามาให้หมดเดี๋ยวนี้เลยนะเขาไม่มีอะไรเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยไม่เสียงกรี๊ดได้ปะตอนท้ายอ่ะ แก้วทำไมมันดีจังเลยอ่ะ2 EP ติดกันนี่เขารู้สึกดีปะจากที่ EP ดีเนาะมีความสุขจังเลยอ่ะ ไม่รีแคปอะไรเลยได้ไหมคือมันเป็นความรู้สึกที่มีแค่นี้เลยที่รู้สึกฟินมากๆเลย เดี๋ยวนะเมื่อกี้เขาคุยอะไรกันบ้างวะ เดี๋ยวนะใจเย็นๆนะ คือเมื่อกี้มันอะตั้งแต่ดูซีรีส์ของยินวอลมา น่าจะเป็นการเขินที่เขินที่สุด แล้วแบบทำให้หน้าร้อนได้เลยอ่ะ ขอบคุณนะครับผมที่อย่างน้อยอ่ะทุก EP ที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้ผมร้องไห้เลย โอ้เดี๋ยวนะเขาคุยอะไรกันบ้างวะเขาคุยบอกว่าจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมจะต้องกลับอยู่ห้องคิดให้ดีรีบคิดนะครับ ว่าจะมาอยู่ห้องนอนห้องนอน ไม่รู้ว่า EP นี้อาจจะไม่มีอะไรแต่ว่ามันมีความเขินมีความแบบหวานๆนะความที่แบบหน้าร้อนเผาอ่ะเป็นครั้งแรกที่แบบดูแล้วหน้าร้อนเผานะเพราะว่ามันไม่ต้องมีดราม่ามันไม่ต้องมีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันต้องมานั่งคิดว่าแบบเชื่อมันต้องรู้สึกจะรู้สึกดีนะแต่ว่ามันติดเรื่องนี้อะไรเงี้ยไม่ต้องมีเลยเอาแค่โมเมนต์ณตอนนี้ณปัจจุบันนี้ที่มีความสุขมากๆเลิศแล้วมาดูบทสรุปนะครับของดอกนีออนรอรักกันดีกว่า1 เดือนผ่านไปข้าวจี่มีโอกาสอะไรนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง1 เดือนผ่านไปข้าวจี่มีโอกาสได้พบกับฟ้าครามอีกครั้งที่คอนโดบทสรุปเรื่องราวความสัมพันธ์ของทั้งสองจะลงเช่นไรต้องรอติดตามในดอกนีออนรอรัก EP 15มานี่สัก5 นาทีได้ไหมตอนสุดท้าย1 month later 1 เดือนผ่าน คอนโดของเรานะคะ ห้องสตูดิโอค่ะ เริ่มเพียง 1.69 เท่านั้นค่ะ แถมยังติดรถไฟฟ้านะคะ และยังมีฟิตเนสขนาดใหญ่ค่ะ มีสระว่ายน้ำนะคะ รับรองค่ะ คุณลูกค้าอยู่ไม่อยากออกจากคอนโดแน่นอนค่ะ เชื่อเลยครับ เพราะว่าเคยมาอยู่ที่นี่แล้วก็เลยสนใจครับ ได้ค่ะ หากมีตรงไหนอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับ นี่ผมนึกว่าผมจะไม่ได้เจอคุณข้าวจี่ที่นี่อีกแล้วนะครับเนี่ย อ๋อเดี๋ยวก่อนคิดออกแล้วเมื่อกี้มี EP มีอะไร ก็ตัดสินใจอยู่นานเลยครับ ตอนแรกกลัวจะผ่อนไม่ไหว ผมก็เพิ่งขึ้นเงินเดือนพนักงานดีเด่นไปครับ คิดว่าน่าจะพอนะ ก็ต้องขอบคุณคุณฟ้าคามเลยครับ ที่ทำให้ฝันของผมเป็นจริงอ่ะ คนดีๆ คนเก่ง คนขยันแบบนี้ก็สมควรได้รับอะไรดีๆแบบนี้แหละครับ แล้วนี่ข้าวจี่จองห้องชั้นไหนไว้ล่ะครับ ก็จองชั้นเดียวกับคุณฟ้าคามเลยครับ งั้นดีเลยครับ ผมจะได้ไปเคาะง่าย โอ้ ๆ อยากกินอะไรก็ง่ายเลยครับที่นี่ ได้เลยครับ ถ้าเกิดคุณฟ้าคามอยากกินอะไรง่ายๆ แล้วก็แซ่บๆสไตล์อีสานเนี่ย ผมพร้อมเสิร์ฟนะครับ ถ้างั้นก็ช่วยจัดให้ผมแบบ full course เลยนะครับ ผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าวิวคอนโดมันสวยขนาดนี้ โอ้ย ยินดีต้อนรับนะครับ คุณเพื่อนบ้านถาวร
โอ้ยดีจังเลย ว่างๆเราไปไหว้พระกันนะครับ นี่ไงวัดก็อยู่แถวนี้ จอกนีออนรอรัก ยินวอร์มคอนเสิร์ตดอกนีออนรอรัก 11-12 ตุลาคม ณ ยูเนียนฮอลล์ ยูเนียนมอลล์จำหน่ายบัตรล่วงหน้า 6 กันยายน และจำหน่ายบัตรทั่วไป 7 กันยายน ทางซิปอีเวนต์ ใช่เสียงพี่วอลปะหรือว่าเสียงใครวะ มันก็เหมือนเสียงพี่บอยอยู่นะ ก็เอาเป็นว่าจบแล้วอะเราจะดูอะไรต่ออีกแล้ว เอ้าไม่มีอะไรให้ดูแล้วทุกคน แล้วอีกไม่กี่เดือนต่อจากนี้ล่ะ ดอกนีออน คือเอาดีๆนะแก ดอกนีออนอะตอนนี้นะ ฉันอยากไปมาก ถ้าเอาตรงๆฉันอยากเห็นโฟร์แมนเขาบนเวทีสักครั้งหนึ่งในชีวิตใช่ปะแล้วอย่างหนึ่งอะที่มันเป็นชาเลนจ์ของฉันมากๆเลยนะ การกดบัตรอะจากที่เห็นทุกคนกดหรือว่าทุกคนไปเห็นคลิปใน TikTok ทุกคนบ่นด้วยมีคนบ่นว่าแบบเริ่มบ่นแล้วอะแล้วฉันก็คิดว่าแบบโอ้โหเดี๋ยว6 กันยานี้กดบัตรใช่ปะแล้วอย่างหนึ่งอะที่มันชาเลนจ์ฉันมากเพิ่งเข้ามาเลยฉันไปได้แค่วันที่11วันเดียวที่แรกคิดว่าแบบถ้า11กดไม่ได้12ไปก็ได้วะ12ติดงานแล้ว11จะกดได้บัตรไหมหรือยังไงมาเรามานั่งเปิดไลฟ์กันไหมกดบัตรอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าไงวันที่6อะแต่ว่าก็แอบชาเลนจ์อยู่ไม่รู้ว่าจะยังไงเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้ไปจริงๆอะไรเงี้ยก็อาจจะไปหน้างานเพราะว่าเห็นทั้งสองบอกว่าหน้างานก็มีอะไรน่าสนใจอยู่ใช่ปะก็รอดูเนาะอยากรู้ว่ามันพอมันมีธีมครอบแบบเนี้ยโดยการที่แบบเป็นดอกนีออนรอรักแล้วก็บนคอนเสิร์ตมันจะเป็นแบบไหนเราจะได้เห็นอะไรบ้างอะไรเงี้ยอยากไปเห็นนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจริงๆอันนี้พูดจริงๆแล้วว่าอยากเห็นจริงๆแล้วก็ถ้าพูดถึงมินิซีรีส์นี้เนาะก็ฟีลประมาณว่ามันก็เป็นการ represent ของการขายพื้นที่ด้วยหรือว่าการแบบนำเสนอสู่พาไลด้วยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้เลยนะเรามองว่าเนื้อเรื่องมุมกล้องโปรดักชันทำออกมาดีมากทุกอย่างมันออกมาได้เพอร์เฟกต์มากๆแล้วก็เนื้อเรื่องมันก็ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่แบบน่าติดตามอ่ะเป็นเนื้อเรื่องที่แบบในความน่ารักมันจะมีมิติหรือว่ามันจะมีเขาเรียกว่ากิมมิคทุก EP เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็เนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้ดูธรรมดาจนเกินไปมันก็เป็นเนื้อเรื่องที่ทำให้เราได้เห็นว่าแบบเฮ้ยมันยังมีมุมมิติที่เราได้คิดอยู่ว่าจริงๆแล้วอย่างฟ้าคามเนี่ยเป็นคนยังไงกันแน่วะเขายังไงกันแน่เขาจริงๆแล้วอย่างที่เราพูดไปก่อนหน้านี้ว่าฟ้าคามแกมีแฟนอยู่แล้วทำไมแกมาตกคนอื่นมาชูดคนอื่นต่อวะแล้วแกมานั่งเสียใจแบบนี้มันจะถูกต้องไหมวะอะไรเงี้ยหรือว่ายังไงแต่พอมีโมเมนต์ต่างๆที่แบบเขาเรปเซนต์การขายได้ดีเราก็มองว่ามันก็น่ารักดีนะมันเป็นอะไรที่ทำให้เราได้เห็นนะว่าพอมันมาเป็นอะไรสั้นๆแบบเนี้ยแล้วมันพรีเซนต์ออกมาได้โอเคเลยก็โดยรวมเรามองว่าเราได้รีแคปไปทุก EP ครบหมดแล้วอ่ะมันภาพรวมทั้งหมดเราก็มองว่าเสียดายที่มันมาสั้นไปนิดนึงเนาะเราไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะได้เห็นซีรีส์เรื่องนี้ไหมก็แอบอยากให้มันมีซีรีส์ออกมานะแต่ว่าคาแรคเตอร์ก็อาจจะไม่ขนาดนี้ป่ะคุณฟ้าคามก็อาจจะไม่ขนาดนี้ป่ะหรือว่ายังไงอะไรเงี้ยอันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะถ้ามันเป็นซีรีส์ออกมาแต่ว่าก็ถือว่าจบได้ดีนะจบมันเป็นน่าจะเป็นซีรีส์เรื่องแรกป่ะที่แบบทำออกมาแล้วไม่มีอะไรที่เป็นแบบความขมมากๆแล้วก็หวานสุดๆอะไรเงี้ยเหมือนฟีลว่าในวันที่เขาอยากเสิร์ฟความขมเขาก็ให้แบบเต็มที่เลยนะครับผมกาแฟแบบไม่ผสมน้ำตาลเลยแต่พอเขาเสิร์ฟความหวานก็ฟีลเหมือนกับว่าใส่น้ำตาลแต่ลืมใส่กาแฟอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใส่กาแฟแค่ช้อนเดียวแต่น้ำตาล1กระปุกอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นก็ได้อะไรใหม่ๆเนาะก็เป็นซีรีส์ใหม่ๆแล้วก็เราได้เห็นความน่ารักความอีกมุมมองนึงกับตัวละครที่เราอาจจะแบบขนลุกอะไม่เคยเห็นอะไรใหม่ๆอะไรหรือว่าแบบหวานแหววน่ารักมากๆอะไรเงี้ยมันมีหลากหลายมุมมองเหมือนกันหลากหลายอารมณ์เหมือนกันถึงแม้จะเป็นซีรีส์สั้นๆเนาะก็เอาเป็นว่าในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีอะไรให้เราได้ดูอีกเนาะอาจจะมีรายการต่างๆหรือว่าอาจจะเป็นซีรีส์อะไรให้เรามาดูมาเรื่อยๆเรามองว่าเขาก็ปล่อยคอนเทนต์บ่อยอยู่เหมือนกันให้เราได้ติดตามเรื่อยๆเนาะก็รอดูต่อไปก็แล้วกันว่าในอนาคตจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกก็เอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันทุกคน15 ปีที่ผ่านมาทุกคนเป็นยังไงบ้างทุกคนดูแล้วทุกคนรู้สึกยังไงบ้างสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันบอกกันได้นะทุกคนเพราะอยากรู้เหมือนกันเนาะแล้วก็ยังไงก็หลังจากนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะคอนเทนต์ของพี่หยินพี่วอเนาะก็ติดตามกันแล้วก็รอดูว่าเขาจะมีคอนเทนต์เสิร์ฟอะไรกันอีกก็ใครที่จะไปดูดอกนีออนรอรักก็
ขอให้ทุกคนกดบัตรได้นะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันไม่ก็หน้างานในงานอะไรก็ใดๆก็ว่ากันไปนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้นะครับผมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยนะครับผมมีอะไรก็เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็คลิปนี้ EP นี้ขอลาทุกคนไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย